ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลอนไดอารี่ล่าท้าตำนานทั่วไทยไปกับน้ำมันเครื่องอีเดมิสึก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับเฮ้ยไอ้พองนกแก้วมันบินไปทางโน้นแล้วไปเร็วอย่าให้ข้าสายตาจับมาให้ได้นะเว้ยไม่งั้นข้าตายแน่ๆพ่องกับเป็ดทั้งสองเป็นเพื่อนสนิทที่วิ่งเล่นเติบโตมาด้วยกันกำลังวิ่งตามจับนกแก้วของตาบุญผู้เป็นตาของพ่องซึ่งช่วงบ่ายแก่ๆของวันนี้เองเป็ดได้มาเล่นกันที่บ้านของพ่องซึ่งเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงกันและนึกเกิดเอ็นดูนกแก้วที่ส่งเสียงทักทายจึงอยากจะจับนกแก้วออกจากกรงมาเล่นแต่ทว่าเมื่อพ่องเปิดกรงนกแก้วที่ตาบุญรักนักรักหนาก็ทะลึ่งบินสวนออกมาแล้วบินหนีไปพ่องกับเป็ดตกใจมากเพราะตาบุญรักนกแก้วตัวนี้มากและเลี้ยงดูอย่างทนุถนอมพวกเขาจึงรีบวิ่งตามนกแก้วไปซึ่งนกแก้วนั้นได้บินเข้าไปในป่าลึกพอสมควรๆแย่แล้วว่ะนกมันบินไปทางบ้านของยายโสมไม่เอาแล้วแบบนี้คืนเข้าไปใกล้ยายโสมเกิดออกมาจ้าเอ๋พวกเราได้จับค่ายหัวกลนแน่ๆเลยนะไม่ได้พวกเราต้องไปตามจับกลับมาไม่งั้นข้าโดนตาเคี่ยนหลังลายแน่แม้เรื่องเล่าขานของบ้านร้างยายโสมจะถูกลือกันในหมู่บ้านขนาดไหนแต่พวกเขาก็รู้ดีว่าตาบุญรักนกแก้วตัวนี้มากถ้ากลับไปมือเปล่าพวกเขาต้องแย่แน่ๆทั้งสองจึงเริ่มออกตามจับนกแก้วกันต่อดวงอาทิตย์ได้เริ่มอ่อนแสงลงเรื่อยๆในยามเย็นทั้งสองได้มาหยุดยืนอยู่ที่ริมรั้วหน้าบ้านของยายโสมต่างพากันมองสำรวจไปทั่วด้วยใจที่หวาดหวั่นคำบอกเล่าของคนในหมู่บ้านได้ทยอยผุดขึ้นมาในหัวของพวกเขาชาวบ้านได้บอกต่อๆกันว่าเมื่อต้องเดินผ่านมาทางบ้านยายโสมไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันหรือกลางคืนจะได้ยินเสียงไม้ลั่นภายในบ้านคล้ายมีคนกำลังเดินอยู่บนนั้นบางก็ว่าเคยเห็นยายโสมยืนมองอยู่ที่หน้าต่างด้วยความเฮี้ยนของบ้านหลังนี้ถูกโจษจันไปทั้งหมู่บ้านจนเวลาผ่านไปล่วงจะ2 ปีแล้วที่ไม่มีใครกล้าเดินผ่านมาทางนี้อีกเลยข้าเห็นนกมันบินเข้าไปที่ซอกขื่อหลังคาบ้านถ้าจะให้ไปช่วยจับนกนะพอได้แต่จะให้ไปที่บ้านยายโสมนี่ข้าไม่เอาด้วยหรอกเอาหน้าจริงๆยายโสมแกใจดีออกไม่มีอะไรหรอกมั้งพูดจบพ่องได้ยกมือขึ้นประนมปากก็บอกกล่าวขออนุญาตยายโสมเพื่อที่จะเข้าไปเอานกแก้วที่เลี้ยงไว้ออกมาพ่องได้เดินเบียดตัวเข้าไปที่ประตูรั้วที่เปิดแง้มไว้ในสภาพที่มีไม้เลื้อยเกาะอยู่เต็มไปหมดส่วนเป็ดก็เดินตามหลังพ่องมาติดๆเมื่อทั้งสองเดินเข้ามายังลานหน้าบ้านจู่ๆได้เกิดลมพัดโบกคลุ้งไปทั่วบริเวณโดยรอบไม่นานก้อนเมฆดำทะมึนก็เคลื่อนตัวมาปกคลุมไปทั่วพื้นที่สายฟ้าส่องสว่างวูบวาบตัดกับความมืดของเมฆที่บดบังแสงอาทิตย์ยามเย็นทั้งสองต่างพากันวิ่งหลบฝนพายุเป็ดได้รีบวิ่งมาหลบที่ใต้ถุนบ้านแต่พองกลับไม่ได้วิ่งตามเขามาไอ้พองเอ็งอยู่ไหนวะข้าอยู่บนบ้านข้าก็วิ่งตามเอ็งมาเนี่ยแล้วเอ็งลงไปทำไมเมื่อเป็ดได้ยินเสียงพองพูดอยู่บนบ้านก็ตกใจแม้จะมึนงงสงสัยแต่ก็รีบวิ่งออกมาจากใต้ถุนบ้านแล้วขึ้นบันไดเข้ามาภายในบ้านก่อนจะพบกับพองยืนรออยู่ตะกี้ข้าเห็นนกแก้วมันบินเข้าไปในบ้านเป็ดรีบมองตามเข้าไปด้านในทันทีทุกอย่างด้านในนั้น
ค่อนข้างมืดไปหมดบรรยากาศโดยรอบดูวังเวงชวนขนหัวลุก เอ็งแน่ใจนะว่านกแก้วมันอยู่ข้างในบ้านจริงๆข้าไม่อยากเข้าไปเลยว่ะ ผ่องได้บอกให้เป็ดรออยู่ตรงนี้ เขาจะเข้าไปหาตะเกียงหรืออะไรที่พอให้แสงสว่างได้ เมื่อก้าวขาเข้ามาสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นหิ้งพระที่อยู่ใกล้ๆเขาเห็นเทียนเล่มเก่าตั้งอยู่ จึงเดินเข้าไปแล้วใช้มือคลำหาไม้ขีดบนนั้นเมื่อเจอกล่องไม้ขีดเขาก็รีบจุดเทียนทั้งสองเล่มให้สว่างทันที พังพัง ผ่องที่ได้ยินนกแก้วส่งเสียงเรียกเขาจึงหันไปเรียกเป็ดให้ตามเข้ามาแต่แล้วจู่ๆเสียงไม้กระดานได้ลั่นขึ้นคล้ายมีคนเดินออกมาจากด้านในบ้านทั้งสองต่างยืนจ้องมองไปยังที่มาของเสียงด้วยใจที่ระทึก พัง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  ทั้งสองตัดสินใจค่อยๆย่องเดินตามเสียงของนกแก้วแต่แล้วประตูห้องนอนของยายโสก็ค่อยๆเปิดแง้มออกมาก่อนจะมีร่างของหญิงชราค่อยๆก้าวขาออกมาแล้วหันมามองทางพวกเขาทั้งสองทำได้เพียงยืนขาแข็งอ้าปากค้าง มาตามจับนกกันเหรอ มันเกาะอยู่ที่หัวเตียงนั่นนะเข้าไปเอาสิ เมื่อสิ้นเสียงร่างหญิงชรานั้นก็ค่อยๆเดินถอยหลังหายเข้าไปในความมืด เอ็งเห็นเหมือนข้าไหมวะพวกเรากลับกันก่อนดีไหมข้าว่ามันน่ากลัวเกินไปแล้วนะ ตอนนี้ทั้งสองต่างยืนตัวสั่นด้วยความกลัวแต่ด้วยความที่พองมีอะไรหลายๆอย่างที่สงสัยเกี่ยวกับยายโสมมานานและจำเป็นต้องเอานกแก้วกลับออกไปให้ได้เขาจึงตัดสินใจที่จะเดินเข้าไปข้างในห้องนั้น งั้นไอ้เป็ดเอ็งรออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวข้าจะเข้าไปเอง ผ่องไม่ฟังคำทัดทานจากเพื่อนเขาตัดสินใจเดินไปที่หน้าห้องของยายโสมเพียงลำพังเมื่อมองเข้าไปด้านในก็เห็นโลงไม้เก่าๆตั้งอยู่บนเตียงและยายโสมที่นั่งยิ้มอยู่บนเตียงมองมาที่เขาแม้จะกลัวแสนกลัวแต่เขาก็ตัดสินใจเดินเข้าไปเผชิญหน้ากับยายโสมโดยหารู้ไม่ว่าในตอนนี้เป็ดนั้นได้วิ่งหนีออกจากบ้านไปแล้ว ยายจ๋าแม้ผ่องจะถูกห้ามไม่ให้มาที่นี่ตั้งแต่เด็กแม้ชาวบ้านจะพูดถึงยายโสมไม่ดียังไงแต่ผ่องไม่เคยรู้สึกไม่ดีกับยายเลยนะ พี่ยายโสมยิ้มให้กับพองพร้อมน้ำตาที่ค่อยๆไหลรินออกมาที่จริงแล้วยายโสมคือยายแท้ๆของพองนั่นเองย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อนยายโสมถูกชาวบ้านกล่าวหาว่าเป็นปอบและถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้านตาบุญที่รักยายโสมมากจึงได้มาสร้างบ้านกลางป่าอยู่ด้วยกันเพียง2 คนและได้มีลูกสาวด้วยกันนั่นก็คือแม่ของพองถึงแม้จะออกจากหมู่บ้านมาแล้วแต่ชาวบ้านก็ยังพากันหวาดกลัวคอยสาปแช่งและส่งหมอผีมาตามราวียายโสมอยู่ตลอดจนวันหนึ่งยายโสมได้ล้มป่วยและตรอมใจตายในที่สุดตาบุญที่รับไม่ได้จึงเก็บร่างไร้วิญญาณของยายโสมไว้ที่บ้านหลังนี้เป็นเวลานานกว่า20 ปีมีเพียงตาบุญผู้เดียวที่รู้ว่าที่จริงแล้วยายโสมนั้นเป็นคนจิตใจดีเพียงใดนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ตาบุญรักยายโสมมาก เจ้าพองรีบจับเอานกแก้วแล้วกลับไปหาตาเองซะเถอะ ตาบุญที่ออกมาตามหาหลาน
และได้มาเห็นเหตุการณ์พอดี เมื่อตาบุญเห็นยายโสมก็ถึงกับปล่อยโฮออกมาเพราะตลอด20 ปียายโสมไม่เคยปรากฏตัวให้ตาบุญเห็นเลย ยายโสมข้าคิดถึงเองมาก ตาบุญเอ้ย เราหมดบุญรวมกันมานานแล้วข้าจะหลุดพ้นได้ เองต้องปลดปล่อยข้าไปพร้อมกับบ้านหลังนี้ ตาบุญที่ได้ยินอย่างนั้นก็ร้องไห้โฮเพราะรู้สึกผิดที่ทำให้ภรรยาของตนยังไปไหนไม่ได้มาโดยตลอด รุ่งเช้าวันต่อมาตาบุญได้นิมนต์พระมาทำพิธีสวดส่งวิญญาณยายโสมพร้อมทั้งเผาบ้านร้างที่แกรักไปพร้อมๆกับร่างยายโสมแกยืนดูกองเพลิงลุกไหม้จนเหลือเพียงเท่าฐาน หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ไม่มีใครพบเจอกับผียายโสมอีกเลยติดตามเรื่องหลอนๆตอนต่อไปน้ำมันเครื่องอีเดมิสึจัดให้ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องบ้านร้างยายโสมหวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทั้งช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ